สวัสดีครัสวัสดีค่ะบยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ideal Group Channel นะครับผมไทม์นะครับและติ้วค่ะแล้ววันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการสกัดไฮโดรเจนจากชานอ้อยนั่นเองครับค่ะซึ่งในคลิปที่แล้วนะคะเราได้พูดกันถึงที่มาที่ไปของไฮโดรเจนนะคะซึ่งก็คือพลังงานสะอาดนั่นเองในวันนี้เราจะมาพูดถึงพลังงานที่ทำมาจากชานอ้อยซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเป็นยังไงเราไปดูกันค่ะนะครับพลังงานนะครับเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตและเป็นปัจจัยพื้นฐานนะครับสำหรับการผลิตทั้งภาคอุตสาหกรรมและภาคการเกษตรเพื่อสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศครับพลังงานนะครับที่เราใช้ส่วนใหญ่ในปัจจุบันจะเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลซึ่งประกอบด้วยน้ำมันถ่านหินและก๊าซธรรมชาติแหล่งพลังงานพวกนี้นะครับเป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปหรือจัดเป็นพลังงานประเภทสิ้นเปลืองนะครับ non renewable energy และสถานการณ์ราคาน้ำมันนะครับที่มีการปรับตัวสูงขึ้นและมีแนวโน้มการขาดแคลนน้ำมันในอนาคตอันใกล้นี้ครับซึ่งเป็นปัญหาที่น่ากลัวพอสมควรทั้งนี้ปัญหามลพิษที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงจำพวกน้ำมันและถ่านหินที่ไม่สมบูรณ์ทำให้หลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยมีการส่งเสริมและสนับสนุนให้นำก๊าซธรรมชาติมาใช้เป็นเชื้อเพลิงทดแทนน้ำมันมากขึ้นค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก๊าซธรรมชาติซึ่งมีองค์ประกอบหลักเป็นก๊าซมีเทนร้อยละ70ยังมีข้อด้อยคือมีช่วงการติดไฟแคบและมีความเร็วในการติดไฟต่ำทำให้ประสิทธิภาพของเชื้อเพลิงต่ำและกระบวนการเผาไหม้ยังคงมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะเรือนกระจกหรือที่รู้จักกันก็คือ greenhouse gas ค่ะซึ่งสิ่งนี้นะคะจึงทำให้นักวิจัยด้านพลังงานมีแนวคิดที่จะเติมก๊าซไฮโดรเจนลงไปในก๊าซธรรมชาติเพื่อให้ได้ผลผลิตที่เรียกว่าไฮเทนนะคะเพื่อช่วยเพิ่มช่วงและความเร็วในการติดไฟและยังช่วยกระตุ้นให้เกิดการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ส่งผลให้สามารถลดการปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมได้อีกด้วยค่ะ ถึงแม้นะครับจะสามารถลดข้อด้อยของก๊าซธรรมชาติลงไปด้วยวิธีดังกล่าวนะครับแต่ก๊าซธรรมชาติก็ยังถือว่าเป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปอยู่ดีครับในระยะยาวก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงปัญหาการขาดแคลนก๊าซธรรมชาติเช่นเดียวกับการขาดแคลนน้ำมันในปัจจุบันได้ดังนั้นนะครับจึงต้องมีการหาแหล่งพลังงานทางเลือกใหม่โดยจะต้องเป็นแหล่งพลังงานที่ยั่งยืนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้พลังงานสูงและราคาไม่แพงก๊าซชีวภาพนะครับจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ได้รับความสนใจก๊าซชีวภาพนะครับประกอบด้วยก๊าซหลายชนิดโดยมีก๊าซมีเทนคาร์บอนไดออกไซด์ไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบหลักนะครับ ซึ่งก๊าซไฮโดรเจนนะคะเป็นพลังงานที่สะอาดเมื่อเผาไหม้จะได้น้ำเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่จะขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศจึงถือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากค่ะการผลิตก๊าซไฮโดรเจนโดยทั่วไปแบ่งได้เป็น3วิธีนะครับคือ1 thermal process หรือกระบวนการใช้อุณหภูมิสูง2 electrochemical process กระบวนการไฟฟ้าทางเคมี3 biological process กระบวนการทางชีวภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกระบวนการทางชีวภาพสามารถใช้วัตถุดิบที่เป็นของเหลือทิ้งจากอุตสาหกรรมเศษเหลือทิ้งจากการเกษตรเช่นสังข้าวโพดเส้นใยข้าวโพดชานอ้อยและพืชผลทางการเกษตรซึ่งต้นทุนการผลิตก๊าซไฮโดรเจนด้วยวิธี thermal process และ electrochemical process มีราคาที่สูงมากเทียบกับการใช้พลังงานจากถ่านหินและน้ำมันการผลิตไฮโดรเจนโดยใช้จุลินทรีย์จึงได้รับความสนใจเนื่องจากเป็นเทคโนโลยีที่มีความเป็นไปได้โดยจุลินทรีย์สามารถผลิตไฮโดรเจนจากกระบวนการหมักนั่นเองครับค่ะซึ่งในวันนี้เราก็จะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับชั้นอ้อยให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันค่ะเริ่มแรกนะคะชั้นอ้อยคือเศษเหลือของลำต้นอ้อยมีลักษณะที่เป็นเส้นใยที่ผ่านการหีบเอาน้ำอ้อยหรือน้ำตาลออกจากท่อนอ้อยแล้วเป็นวัสดุเศษเหลือใช้การเกษตรจากโรงงานอุตสาหกรรมผลิตน้ำตาลซึ่งในแต่ละปีจะมีชั้นอ้อยเหลือจากกระบวนการผลิตเป็นจำนวนมากเลยค่ะซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะเผยผลผลิตชั้นอ้อยเข้าหีบประจำฤดูการผลิตปี 64-65 ผลผลิตอ้อยรวม 92.07 ล้านตันเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 25.41 ล้านตันคิดเป็น 38.12%เหตุเพราะปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นและราคาน้ำตาลโลกสูงขึ้นค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจากที่ผ่านมาชั้นอ้อยสามารถนำไปสร้างประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะก็มีหลายอย่างเลยนะครับที่สามารถเอาไปทำได้กับชานอ้อยก็คือ1นะครับใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับผลิตไฟฟ้านะครับเพราะชานอ้อยเนี่ยเป็นผลพลอยได้จากกระบวนการหีบอ้อยนะครับโดยมีคุณสมบัติที่ติดไฟง่าย ประกอบด้วยธาตุหลักก็คือคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนและไนโตรเจนซึ่งมีค่าความร้อนเชื้อเพลิงต่ำหรือ low heating value นะครับเหมาะสำหรับการนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงที่ไว้ผลิตไฟฟ้า2นะครับใช้ผลิตวัสดุก่อสร้างผสมกับสารยึดติดเช่นอาจเป็นแผ่น particle board ไม้อัดผิวเส้นใยและแผ่นกันความร้อน3บรรจุภัณฑ์อาหาร 4. ใช้เป็นอาหารสัตว์ 5. ถ่านชีวภาพ 6. ใช้ทำปุ๋ยหมักโดยหมักรวมกับปุ๋ยคอกกากตะกอนหรือปุ๋ยวิทยาศาสตร์นอกจากนี้ยังใช้ปูคอกสัตว์เพื่อรองรับมูลสัตว์และทำปุ๋ยหมักต่อไป 7. ใช้เป็นวัตถุคลุมดินเพื่อรักษาความชื้นของดินและป้องกันวัชพืชถึงแม้ว่าโรงงานน้ำตาลจะนำชานอ้อยที่ได้ไปเป็นเชื้อเพลิงแต่ก็ไม่ได้ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ
ดังนั้นถ้าเรานำชานอ้อยมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตพลังงานทดแทนก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้อีกทางหนึ่งและเป็นการลดปริมาณของเสียที่เกิดขึ้นได้ครับต่อไปนะคะเพื่อใช้ประโยชน์จากชานอ้อยซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต้องขอหยิบยกตัวอย่างงานวิจัยจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประภัยพิษชัยรัตนมโนกรซึ่งเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเทคโนโลยีและการจัดการสิ่งแวดล้อมคณะสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งได้ศึกษาหาแนวทางใช้ประโยชน์จากชานอ้อยเป็นวัตถุดิบในการผลิตแก๊สมีเทนอย่างต่อเนื่องโดยวิธีการหมักแบบ2ขั้นตอนโดยในขั้นตอนต้นเป็นการผลิตแก๊สไฮโดรเจนและขั้นตอนที่2จึงได้แก๊สมีเทนสุดท้ายผลิตมีเทนโดยเห็นว่าชานอ้อยเป็นวัสดุชีวภาพทางการเกษตรที่ประกอบด้วยสารอินทรีย์เป็นส่วนใหญ่คือมีคาร์บอนร้อยละ55และเซลลูโลสในปริมาณมากร้อยละ48.5และสามารถย่อยสลายได้ด้วยจุลินทรีย์ค่ะในช่วงแรกนะครับจึงเป็นการผลิตแก๊สไฮโดรเจนจากชานอ้อยโดยการหมักแบบไม่ใช้อากาศในถังปฏิกรณ์ที่อุณหภูมิ55องศาเซลเซียสด้วยเชื้อ Clostridium แต่เนื่องจากชานอ้อยมีองค์ประกอบของลิกโนเซลลูโลสซึ่งมีเฮมิเซลลูโลสลิกนินและเซลลูโลสจึงต้องปรับสภาพชานอ้อยด้วยสารละลายด่างโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งก็คือโซดาไฟนั่นเองนะครับที่อุณหภูมิ100องศาเป็นเวลา2ชั่วโมงเพื่อกำจัดเฮมิเซลลูโลสและลิกนินโดยพบว่าความเป็นกรดนะครับหรือค่า pH ความเข้มข้นของเปปโตนบัฟเฟอร์ฟอสเฟตและโซเดียมไบคาร์บอเนตก็คือเบกกิ้งโซดานะครับมีผลต่อการผลิตไฮโดรเจนอย่างมีนัยสำคัญซึ่งผลการศึกษาสภาวะที่เหมาะสมนะคะได้แก่การหมักชั้นอ้อยร่วมกับเปปโตนที่มีความเข้มข้น3กรัมต่อลิตรและเฟอรัสซัลเฟตที่มีความเข้มข้น50มิลลิกรัมต่อลิตรค่า pH ที่ 5.5 นอกจากนี้เชื้อ Clostridium thermopalmarium สามารถทำงานได้ในสภาวะที่ไม่ปลอดเชื้อด้วยโดยปริมาณไฮโดรเจนที่ได้จากการหมักในสภาวะที่ไม่ปลอดเชื้อมีค่าน้อยกว่าเล็กน้อยค่ะเมื่อเปรียบเทียบกับการหมักในสภาวะที่ปลอดเชื้อดังนั้นในการผลิตไฮโดรเจนอย่างต่อเนื่องในสภาวะที่ไม่ปลอดเชื้อด้วย Clostridium thermopalmarium ได้จากการหมัก hydraulic retention times ที่6ชั่วโมงค่ะจะได้ปริมาณไฮโดรเจนสูงสุดที่ 2,745 มิลลิลิตรต่อวันและความเข้มข้นไฮโดรเจนสูงสุดมีค่าประมาณ 60% ค่ะนอกจากนั้นนะครับก็พบว่าผลการปรับสภาพชานอ้อยด้วยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์โซดาไฟส่งเสริมการผลิตไฮโดรเจนและการหมักชานอ้อยที่ประสิทธิภาพด้วยสารละลายโซดาไฟที่มีความเข้มข้น 2% ได้แก๊สไฮโดรเจนสูงสุดครับในขั้นตอนที่2นะครับนำน้ำหมักจากการผลิตไฮโดรเจนไปหมักต่อเพื่อผลิตเป็นแก๊สมีเทนที่อุณหภูมิ55องศาเซลเซียสจะได้ความเข้มข้นของมีเทนสูงสุดที่ 65% และปริมาณมีเทนที่ได้จากการหมักในระยะเวลาหมัก24ชั่วโมงจะได้แก๊สมีเทนเฉลี่ยสูงสุด 2,906.95 มิลลิลิตรต่อวันบวกลบ 253.93 และผลผลิตมีเทนเฉลี่ยสูงสุดที่ 184.99 ลิตรต่อการหมักชั้นอ้อย1กิโลกรัมบวกลบ 14.57 เมื่อพิจารณาค่าพลังงานจากแก๊สไฮโดรเจนและมีเทนจากการหมักทั้ง2ขั้นตอนจะได้ผลผลิตพลังงานสูงสุดที่ 8,102.45 กิโลจูลต่อการหมักชั้นอ้อย1กิโลกรัมทั้งนี้ความเข้มข้นของแก๊สที่สนใจได้แก่แก๊สไฮโดรเจนและมีเทนสามารถเพิ่มขึ้นได้เมื่อบำบัดแก๊สชีวภาพด้วยกระบวนการดูดซึมด้วยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟนั่นเองครับดังนั้นนะคะในอนาคตเทรนด์การใช้เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะคะเพื่อนำมาผลิตพลังงานนับว่าเป็นเทรนด์ใหม่ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะเนื่องจากว่าสามารถลดก๊าซเรือนกระจกและสามารถลดการใช้พลังงานจากน้ำมันและก๊าซธรรมชาติด้วยค่ะยังไงนะครับวันนี้เราหวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเพิ่มมูลค่าให้เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรโดยการนำชานอ้อยมาผลิตไฮโดรเจนและมีเทนซึ่งเป็นพลังงานสะอาดนั่นเองครับวันนี้พวกเรา2คนขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับสวัสดีค่ะ